ชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองเข้าไม่ถึงทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นที่ดินป่าไม้น้ำอากาศที่บริสุทธิ์เราพบว่าหลายชุมชนได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่หรือแม้กระทั่งการทำให้เกิดโครงการพัฒนาลุ่มน้ำซึ่งนำไปสู่การผันแม่น้ำซึ่งนำไปสู่การสร้างเขื่อนสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นรากเหง้าของปัญหาว่าทรัพยากรธรรมชาติได้รับผลกระทบจากนโยบายของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายและนโยบายทวงคืนผืนป่าพรบที่เกี่ยวข้องกับที่ดินป่าไม้พรบที่เกี่ยวข้องกับอุทยานและวรรณอุทยานต่างๆซึ่งอยู่ในแผ่นดินของชนเผ่าพื้นเมืองรวมถึงภาคธุรกิจขนาดใหญ่ที่เข้ามาร่วมมือกันในการทำให้เกิดเหมืองแร่โครงการพัฒนาต่างๆนี่ยังไม่หมดนะคะชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองของเรายังได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเราพบว่าฝนไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาลเหมือนแต่ก่อนมีการแพร่ระบาดของวัชพืชการทำไร่หมุนเวียนได้ถูกควบคุมโดยนโยบายของภาครัฐซึ่งทำให้ชุมชนเผชิญกับภาวะขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ขาดแคลนอาหารสิ่งเหล่านี้เองค่ะคือที่มาของการทำงานวิจัยเพื่อพัฒนาสิทธิผู้หญิงในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติสร้างการมีส่วนร่วมและใช้แนวคิดสตรีนิยมตลอดท่านนี้ตะโกราแค่เนี่ยโอ้แม่มีหมอฮันดีตลอดทีดีกับปานี่ทีเลยตะโกขายเชก็ตลอดนี่ทีนี่ตัวเลยบ้านเนาะตะโกดูเลยทีคือตลอดดีแบบวิอทีมอเนาะแบบวิอทีเลยโอ้เลยตะลูกคนแบบเฮลวิอเลยตะพลานี่แบบเฮลอลิทีชีตาพอพอเดชีพอพอเดชีแล้วเนี่ยแกตะโกราแค่เลยบอกว่าหมอเลยตะโกขายเชแล้วตะจูขายเชก็ตลอดดีมุขไม่จูที่มีดูแลเลยที่เป็นลูกหากเลยแบบเดี๋ยวที่เดี๋ยวตามหาดีไปดูเลยโอ้เขาเลยมุขที่มาโอ้เขาเลยมุขที่เดี๋ยวพอได้ช่วยได้เลยมุขที่อะไรที่อะไรนู่นเลยมุขที่ยันนี่ที่เลยตะโกขายเช้าตอนเราไปวิวแบบวิวเว้นเนี่ยเนาะเราเลยสารก็ที่เลยเกษตรสารเลยที่เลยไปกระสุนบ้านเลยไปป่วยเลยตะโกขายเช้าก็ต้องมีกิจการจุขายเช้าก็ต้องมีไปสารก็ที่เลยเลยไปป่วยเลยบอกว่ามันขอบเลยทีนี่เลยจะป่วยเลยบอกว่าคนนี้แกตะโกได้แค่เลยบอกว่าพาด้วยเนี่ยตะโกได้แค่การคันนี่ไปกระเตะเราจะเล่ปโลโคลกโลนี่น่าหูดอเลยแค่นี้นี่โอ้ก็ดอเดปากตัวที่เมื่อวันเนาะแทบโอ้เลยดูบุษบบุญเปตาปกติอันนู้นเนี่ยก็ตะโกได้แค่ลีนะแกว่าโลโคลกโลนี่เลยไปสู้ว่าที่ริววันนะแกไปที่นี่ว่าที่ริววันบ้านเนาะเราก็รอดที่เมื่อตะไคร่นี่เปตาเราได้เกลียดโอ้บ้านลีนี่อะไรที่เมื่อตะไคร่นี่ไปไม่มาที่เมื่อวัดเดิมเนาะโอ้เปตาเราได้เกลียดโอ้เลยบ้าโอ้เตะเลยบ้ามั้งแต่สารก็เลยที่เมื่อไคร่โอ้บ้ามั้งเนาะที่เมื่อไคร่ไม่โอ้ดูแกตะโกได้แค่เลยบอกว่าพาดูนะคะเปตาเราได้เกลียดโอ้บ้าล้วนนี่ไปหาคือว่าเลือกว่าบุรีสอแล้วเชื่อก็ต้องเรามาเนาะแล้วมีเราได้ไปเทล่าแล้วคือไม่ทอดได้ไปหาคือเธอคือไม่บ้านเลยบ่ทอดเชื่อก็ต้องได้ไปหาคือเธอไปหาคือการดบ่โอ้แล้วเชื่อก็ต้องยันแล้วคนนี้สารก็ตาเราตักเลยอันเราที่เราเชื่อสารเลยไปก็พี่อ้อมมาอ้อเลยทีนี้ว่าจะสอนเลยไปเต้ามูข้าชุ่มให้ยามเนาะไปตาเราตักเลยโมเลยที่เราเชื่อเลยบอกว่าราคาเนี่ยไม่ได้ลากี่กระเตเลยบอกว่าหรอเลยไปก็อุ้มมูดมาเอาชุ่มให้ยามว่านี่ก็ดอเอาไว้ดิสารเลย
ปะหาคุพี่อมาออได้เลยเปเลคิวว่าบุนีผู้เดต้าโซดาซอเลยสิบว่าได้รอดาดูได้รอได้เล็กแค่ละคนนี้ปะบ้าหาเลยได้ปลีได้เผื่อพอโคเลยได้ใบบ้าบัวพอโคลมาซาลก็เลยได้โซดาซอใครก็จะรอเดก็ฮิบว่าได้ขวดได้ยาอร่อยอร่อยเลยพวกเลยปะกะหาคุพี่อมาอเลยพวกบูหัวขาเลยพวกบู คนในชุมชนแม่สามแลบนะคะก็เผชิญกับการจำกัดการเข้าถึงสิทธิในทรัพยากรชุมชนหลักๆเลยที่เห็นชัดมากเลยคือว่าเราถูกจำกัดในการเข้าถึงทรัพยากรน้ำคือในชุมชนของเราอะค่ะอยู่ใกล้กับแม่น้ำสารวินอยู่ใกล้กับลำห้วยอยู่ใกล้กับทุกอย่างที่เหมือนว่าเราจะได้เข้าถึงกันดีๆแล้วก็แบบได้น้ำที่สะอาดใช้แต่จริงๆมันตรงกันข้ามกันเลยคือหมู่บ้านของเราอะค่ะถึงแม้ว่าจะใกล้กับแม่น้ำสารวินใช่ไหมคะแต่เราไม่เคยได้ใช้น้ำโซนนั้นเลยในการมาใช้อุปโภคแล้วก็บริโภคเราใช้แม่น้ำห้วยหนึ่งอะค่ะที่แบบต่อไปน้ำประปาแล้วก็แจกจ่ายไปยังแบบชุมชนต่างๆซึ่งแต่ละปีเนี่ยเราก็เจอกับปัญหาก็คือในชุมชนอะค่ะถ้าเป็นแบบหน้าแล้งเงี้ยน้ำในแบบน้ำประปาเนี่ยก็จะมีการขาดหายมันเข้าแบบแจกจ่ายไม่ถึงทุกบ้านนะคะโดยเฉพาะแบบโซนพระธาตุที่แบบอยู่ที่ถูกย้ายจากโซนข้างล่างใช่ไหมคะเนื่องจากเจอเรื่องอุทกภัยอะค่ะไปอยู่โซนพระธาตุอย่างเงี้ยต้องเจอกับการที่แบบน้ำที่อยู่ที่โซนพระธาตุที่แบ่งจ่ายอะมันไม่เพียงพอแล้วก็ต้องแบบแบกน้ำถังน้ำอะเพื่อที่จะมาแบกน้ำจากเอาน้ำจากน้ำห้วยอะเพื่อจะไปใช้ในบ้านตัวเองอีกและหลักๆสำคัญคนที่ต้องมาใช้เหมือนว่าต้องแบกภาระนี้ให้กับผู้หญิงที่แบบเป็นคนที่เอาน้ำจากในน้ำห้วยไปใช้ในบ้านอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเหล่านี้มันแบบมันไม่ใช่แค่แบบทรัพยากรที่เราเข้าไม่ถึงแล้วอะแต่มันคือแบบมันเดิมพันด้วยชีวิตของพวกเราเลยอะค่ะแล้วมากกว่านั้นอะทั้งทรัพยากรที่เราเข้าไม่ถึงการที่เราแบบมันมีผลต่อเศรษฐกิจและรายได้อาชีพใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าแบบคนที่รับผิดชอบส่วนใหญ่อะมันเป็นผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองมันเป็นผู้หญิงที่ดูแลลูกมันเป็นผู้หญิงที่ไปหาอาหารในป่าที่เสี่ยงเข้าไปในป่ามันจะถูกจับกุมเมื่อไหร่ก็ได้แต่ก็ยังเสี่ยงเพราะว่าไม่มีทางเลือกเป็นผู้หญิงที่พาลูกดูแลลูกเป็นผู้หญิงที่ตักน้ำให้ลูกมาใช้ให้ผัวมาใช้และเป็นผู้หญิงอีกค่ะที่ถูกใช้ความรุนแรงอ่ะปัญหาเหล่านี้มันทับซ้อนกันมากจนที่แบบมันกดทับผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองมันกดทับเด็กที่เป็นผู้หญิงเด็กที่เป็น LGBTIQ ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี้ยค่ะพวกเราเสี่ยงมากที่ทั้งแบบเสี่ยงที่แบบในการที่แบบเข้าไม่ถึงทรัพยากรเลยใช่ไหมคะยังเสี่ยงอีกว่าแบบการที่เราเข้าไม่ถึงทรัพยากรแล้วการที่เราไม่มีอาชีพที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเผชิญกับความยากจนและความหิวโหยแล้วเราจะเข้าถึงระบบการศึกษาได้ยังไงแล้วเราจะออกจากระบบการศึกษาไหมถ้าเราออกจากระบบการศึกษาเราจะเจอปัญหาการถูกบังคับแต่งงานเพราะด้วยกรอบความเชื่อความคิดความเชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเยอะมากสำหรับชุมชนแม่สามแลบที่เป็นชนเผ่าพื้นเมืองแล้วก็หลายสัญชาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงในชุมชนนะคะส่วนใหญ่ค่ะเข้าไม่ถึงทรัพยากรต่างๆค่ะบางทีก็บางคนก็จะถูกจับดำเนินคดีในเรื่องของป่าไม้ที่ดินนะคะถูกยึดที่หรือไม่ก็ถูกทำให้กลัวค่ะซึ่งการที่เรากลับไปหาข้อมูลในชุมชนเราก็จะเข้าใจชุมชนมากยิ่งขึ้นและทำให้เราตระหนักรู้ว่าเราซึ่งเป็นคนหนึ่งในชุมชนซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ของชุมชนนะคะต้องลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องหรือไม่ก็ทำสิ่งบางสิ่งเพื่อ
เปลี่ยนแปลงชุมชนให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะค่ะมันมีสถานการณ์เกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือมีกฎหมายครับกฎหมายในชุมชนของเรามันเป็นป่าสงวนนะแล้วก็สงวนปุ๊บแล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นมีกับจะเตรียมประกาศอุทยานด้วยอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกระทบต่อชุมชนเราอย่างไงก็คือหนึ่งก็คือเขามันเราว่าพื้นที่ของเรา เพื่อให้เราไม่สามารถเข้าไปถึงทรัพยากรหรือว่าในป่าที่เราเคยใช้อยู่มันน้อยลงอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดว่าในชุมชนของเราไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลูกพ่อลูกแม่หรือลูกใหญ่ของเราที่จะมีชีวิตอยู่เขาก็ได้รับผลกระทบสู่ลูกเราอย่างเงี้ยครับชาวบ้านเขาเริ่มหันมาปลูกพืชเชิงเดี่ยวอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้แบบมันมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วค่าครองชีพในชีวิตแต่ละประจำวันมันก็เยอะขึ้นแล้วมันก็ไม่ค่อยสมดุลกับรายรับที่เขาได้ในแต่ละวันอะไรพวกนี้ค่ะในการทำงานแต่ละปีของเขาแล้วได้เงินก้อนมาทีนี้เราก็หักค่าใช้จ่ายที่เราไปยืมเขาก่อนมันก็เหมือนกับว่าเหลือกำไรไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะหรือว่าไม่เหลือด้วยซ้ำแล้วก็มันทำให้มันมีหนี้เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะในชุมชนนะคะเมื่อก่อนก็จะเป็นชุมชนที่แบบมีป่าเป็นไร่หมุนเวียนนะคะเราจะหมุนเวียนในไร่คือมันจะเป็นเขตของตัวเองนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันก็จะหมุนเวียนในไร่ตรงนั้นคือไม่ใช่แบบจะไปที่อื่นเยอะนะคะมันจะเป็นเขตพื้นที่ที่ทำกินของเราเองแต่ตอนพอเริ่มมีการประกาศทวงคืนผืนป่านะคะตอนนี้ก็ไม่เห็นต้นไม้ใหญ่แล้วค่ะแล้วก็ที่ทำกินของชาวบ้านนะคะก็มันมีเขตจำกัดค่ะแล้วก็มันไม่ใช่เป็นที่ราบนะคะที่แถวหมู่บ้านจะเป็นภูเขาหมดเลยค่ะแล้วก็มันไม่มีที่นาให้ทำข้าวตอนนี้ก็ส่วนมากคนในหมู่บ้านก็จะซื้อข้าวกินกันค่ะคือเราปลูกข้าวไม่ได้แล้วก็หันมาทำไร่เชิงเศรษฐกิจเยอะขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็มีการปลูกสตรอเบอรี่มีหอมแดงกระเทียมแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีข้าวโพดเข้ามาอีกค่ะการทำพืชเชิงเศรษฐกิจนะคะทำให้ดินเสียแล้วก็ตอนนี้คือปลูกอะไรต้องใช้สารเคมีใช้ยาใช้ปุ๋ยซึ่งสตรอเบอรี่เป็นพืชที่ต้องใช้การลงทุนเยอะแล้วก็จะมีการใช้สารเคมีที่เยอะและรุนแรงซึ่งก่อให้เกิดปัญหามีสารเคมีตกค้างเกิดปัญหาสุขภาพต่อคนทำพืชเชิงเดี่ยวและที่หนักก็คือการเกิดปัญหาหนี้สินซึ่งหนี้สินเกิดจากการลงทุนเยอะนะคะแล้วก็มีการเกิดโรคของพืชนะคะแมลงพืชต่างกันต้องใช้สารเคมีเพื่อกำจัดโรคกำจัดหญ้านะคะหมู่บ้านหนูตอนเนี้ยปัจจุบันนะคะก็จะเจอการสถานการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่ดินนะคะที่ดินที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้เราไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะจัดการด้วยคนในชุมชนได้เพราะว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนเขตป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็มีป่าอนุรักษ์แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นฟู้ดแบนด์แล้วก็จะมีในพื้นที่ในส่วนของเป็นป่าที่เตรียมประกาศเป็นอุทยานแม่น้ำยวงฝั่งขวาค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นการจำกัดสิทธิ์ของคนในชุมชนส่งผลกระทบให้กับการเข้าถึงสิทธิ์ในการใช้ที่ดินของเราเนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะในการทำมาหากินนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ที่ดินในการปลูกพืชผักเนี่ยพื้นที่ของเราน้อยลงการทำอาชีพด้านเดิมก็คือไร่หมุนเวียนเนี่ยจะต้องมีปกติเนี่ยรอบของการทำไร่หมุนเวียนนะคะจะต้องเป็น 5-8 ปีแต่ว่าตอนนี้กลายเป็น3 ปี 4 ปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พื้นที่ก็แคบลงไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมแล้วก็
ต่อมาก็คือสิ่งที่คนในชุมชนกังวลก็คือทุกคนนะคะพูดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคนในชุมชนก็คือที่เราอยู่ทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมั่งคงหรือว่าปลอดภัยไหมเพราะว่าเรามีที่ดินมีที่อยู่จริงแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ใดๆในพื้นที่ที่เราอยู่นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่รุ่นนี้สมัยนี้ยังอยู่ได้แต่ในรุ่นลูกของเขาหรือว่ารุ่นลูกของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กันอย่างไรจะทำมาหากินได้เหมือนเดิมไหมหรือว่าจะอยู่ได้เหมือนเดิมไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลใจมากเพราะว่ามันเป็นการทำให้คนในชุมชนเนี่ยไม่สามารถจะอยู่ได้อย่างมั่งคงค่ะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลใจแล้วก็เป็นห่วงตั้งแต่ลุงปู่ย่าตายายเราก็อยู่ทำไร่ทำสวนมาเราต้องใช้ดินหรือว่าเราต้องเข้าป่าหาของกินถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินแต่ป่าก็สามารถที่จะให้ชีวิตแก่เราได้เราไปหาของป่ากินเราใช้น้ำจากภูเขาเราไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำจากในเมืองเพราะว่าเรามีทุกอย่างในหมู่บ้านของเราแล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วลูกหลานของเราก็ยังคงที่จะสามารถอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ถ้าไม่มีที่ตรงนี้ให้เขาอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนมันสำคัญต่อเรามากจริงๆค่ะเราอยากเห็นอนาคตของลูกหลานของเราเองได้มีอนาคตที่เหมือนที่เรามีอยู่ตรงนี้มีน้ำอากาศและแร่ธาตุของเรามีประโยชน์กับเรามากค่ะเพราะว่าเราใช้ชีวิตบนป่าบนเขามาตั้งแต่เกิดค่ะและเราไม่อยากให้ลูกหลานของเราสูญเสียสิ่งที่เรามีอยู่ในวันนี้ค่ะอันนี้ก็คือสถานการณ์เนาะและถ้าเขาไม่ไปทำงานในเมืองเขาอยู่ลำบากมากเลยบ้านผู้หญิงเยอะไหมแล้วต้องออกไปสู้ข้างนอกไหมคราวนี้การทำวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมโดยใช้แนวคิดสตรีนิยมเพื่อพัฒนาสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติของผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองเพื่อผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองเราพบว่าเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองที่ลุกขึ้นมามีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนต้องการเครื่องมือที่จะเข้าใจสภาพปัญหาและนำไปสู่การแก้ไขปัญหานี้อย่างมีส่วนร่วมและมีรูปแบบการทำงานที่สร้างการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับชุมชนไปจนถึงระดับการรณรงค์เพื่อเปลี่ยนแปลงกฎหมายกระบวนการทำวิจัยของเรานะคะหลังจากเราได้หัวข้อในการทำวิจัยมีคำถามในการทำวิจัยคือแล้วเราจะพัฒนาศักยภาพผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการเข้าไม่ถึงทรัพยากรธรรมชาติให้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาและรณรงค์สิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติของผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองได้อย่างไรนะคะหลังจากที่เราปรึกษาหารือและมีหัวข้อในการทำวิจัยแล้วนะคะเยาวชนกลับไปปรึกษาหารือสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับผู้หญิงในชุมชนและเริ่มกระบวนการเสริมศักยภาพผู้หญิงให้ตระหนักถึงสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรและเห็นช่องว่างทางเพศว่าที่ผ่านมาผู้หญิงไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะมีสิทธิ์มีเสียงและพัฒนาชุมชนของตัวเองในขณะเดียวกันนะคะผู้หญิงก็ยังเผชิญกับความไม่เป็นธรรมทางเพศในหลากหลายระดับผู้หญิงจำนวนมากในชุมชนแต่งงานและเป็นแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยสูญเสียโอกาสทางการศึกษาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการวิจัยนี้นะคะและตระหนักถึงสิทธิของตัวเองและปัญหาของชุมชนและส่งเสียงพร้อมกันว่าเขาอยากมีส่วนร่วมเราอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติกระบวนการต่อมาก็คือแล้วเราจะทำยังไงให้เยาวชนนักวิจัยและผู้หญิงนักวิจัยที่มีศักยภาพเหล่านี้ลงไปหาข้อมูลนะคะซึ่งเป็นผลกระทบจาก3เรื่องใหญ่ๆก็คือ 1. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยส่งผลยังกระทบอย่างไรต่อการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติของผู้หญิงอันที่2ก็คือนโยบายต่างๆของภาครัฐที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินป่าไม้ส่งผลกระทบอย่างไรต่อสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองและเรื่องสุดท้ายที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือภาคธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์บนทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองโดยขาดการมีส่วนร่วมรัฐเองก็ไม่ได้ปกป้องสิทธิชุมชนได้รับผลกระทบอย่างไรไม่ว่าจะเป็น
นโยบายการผันน้ำนโยบายที่จะมีการสร้างเขื่อนในลำน้ำสารวินนโยบายที่มีการให้สัมปทานทำเหมืองแร่ในแผ่นดินชนเผ่าพื้นเมืองแม้เหมืองแร่จะหยุดดำเนินการไปแล้วแต่จะมั่นใจได้อย่างไรว่าเหมืองแร่เหล่านั้นจะไม่กลับมาดำเนินการอีกสิ่งเหล่านี้คือคำถามในการทำวิจัยซึ่งผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองและนักวิจัยต้องลงไปนั่งพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นทำแผนที่ชุมชนเขาได้ข้อมูลออกมาทำโฟกัสกรุ๊ปทำให้เข้าใจสภาพปัญหารายละเอียดต่างๆรวมถึงการเก็บข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงเยาวชนนักวิจัยของเรานะคะสะท้อนให้ฟังว่าผู้หญิงจำนวนมากที่เข้ามามีส่วนร่วมในการวิจัยนี้ตระหนักถึงสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและเห็นถึงภูมิปัญญารวมถึงประสบการณ์เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตนเองทำและเห็นถึงข้อท้าทายซึ่งเป็นปัญหาร่วมที่พวกเขาแบกรับอยู่จากเจเนอเรชันสู่เจเนอเรชันและเขาต้องการยืนยันหลักการพื้นฐานที่สำคัญมากนั่นก็คือสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิทธิมนุษยชนแต่รัฐทุนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ผู้หญิงเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติน้อยลงและเขาต้องการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เพื่อนำไปสู่ความเป็นธรรมพี่น้องที่เป็นนักการเมืองซึ่งมีหัวใจนะคะที่จะพัฒนาสิทธิมนุษยชนของคนบาง50 ปีที่แล้วนะคะก็เป็นพื้นที่ป่าที่เขาทำสัมปทานวันนี้ที่เรามาเจอคณะกมท.นะคะเพื่อที่จะมานำเสนอสภาพปัญหาจากการทำวิจัย2 ปีค่ะใน4ชุมชนนะคะเราพบว่าชุมชนเผชิญกับการถูกเลือกปฏิบัติจากกฎหมายและนโยบายโดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินป่าไม้แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะคะชุมชนได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภัยแล้งที่เราพูดถึงฝนตกที่มันมีมากขึ้นหรือแม้กระทั่งฝุ่น PM 2.5 เนี่ยค่ะชุมชนได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะและเรื่องสุดท้ายก็คือชุมชนเองได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของภาคธุรกิจขนาดใหญ่ทั้งหมดรวมกันทำให้ชุมชนได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะชุมชนแรกที่เราอยากพูดถึงคือชุมชนที่ชื่อว่าหมู่บ้านที่ยาเพลินนะคะตำบลศพเมยอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะชุมชนเคยได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่นะคะเมื่อปี 2500 เหมืองแร่ยุติไปตั้งแต่ปี 2524 แล้วก็ชุมชนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนนะคะชุมชนจะได้รับผลกระทบจากโครงการผันน้ำยวมค่ะแล้วก็ผู้หญิงเองนะคะที่อยู่ในบริบทนี้ค่ะเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวเด็กและเยาวชนเข้าไม่ถึงโอกาสทางการศึกษาการที่เราไร้สัญชาติอะค่ะทำให้เราเผชิญกับการถูกเลือกปฏิบัติแล้วก็แบบการเข้าถึงการศึกษาสวัสดิการของภาครัฐแล้วก็การเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะค่ะก็ไม่ได้เท่าเทียมค่ะการไทยสริแฮครับเป็นตัวแทนจากชุมชนหมู่บ้านหนองพิษสุนายตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิงนะครับส่วนหนึ่งมาจากการออกกฎหมายนโยบายที่อย่างเช่นที่ชุมชนผมก็จะมีเรื่องอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการจะประกาศอุทยานเมื่อทำไร่หมุนเวียนไม่ได้แล้วก็มีการหันมาปลูกพืชเชิงเดียวมากขึ้นตัวแทนจากชุมชนบ้านแม่ฮ่องกี่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะปัญหาที่ชุมชนของเราพบนะคะก็คืออันดับแรกก็คือการพบปัญหาจากข้อกฎหมายเรื่องป่าไม้และที่ดินค่ะชุมชนของเราชุมชนแม่ฮ่องกี่ค่ะเป็นชุมชนแรกที่ได้รับผลกระทบจากในนามคณะกรรมการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับว่าวันนี้คุณมัชชาพรอินนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับพี่น้องชาติพันธุ์นะครับพี่น้องชนเผ่าที่อยู่ที่ตำบลศพเมยอำเภอศพเมยแม่ฮ่องสอนนะครับตำบลแม่สามแรบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตำบลบ่อแก้วนะครับอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับก็ถือเป็นตัวแทนเนาะนะครับของพี่น้องซึ่งมีอีกหลายส่วนนะครับที่มาพบคณะกรรมการนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่พี่น้องมาส่งให้เรานะครับเท่าที่ผมประมวลคร่าวๆก็จะมีประเด็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของสถานะบุคคลนะครับที่เป็นเรื่องที่ส่งผลต่อการใช้สิทธิ์ในฐานะพลเมืองในประเทศไทยนะครับเรื่องที่ตามมาคือประเด็นเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งพี่น้องเราจำนวนหนึ่งนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงการศึกษา
าได้นอกเหนือจากนั้นจะมีประเด็นเรื่องของที่ดินทำกินนะครับซึ่งเป็นเรื่องของวิถีชีวิตพื้นฐานที่สุดนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของระบบสาธารณสุขต่างๆที่ไม่สามารถเข้าถึงเอาเข้าจริงๆโดยเฉพาะแค่การเดินทางออกจากพื้นที่หลายครั้งก็จำเป็นที่จะต้องขออนุญาตต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นที่ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือประเด็นที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการขนาดใหญ่เช่นการผันน้ำจากลุ่มแม่น้ำยวงซึ่งเป็นที่พูดถึงนะครับกันในสภาในที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อมั่นว่าก็มีคณะกรรมการของสภาหลายคณะที่กำลังพิจารณาศึกษานี้อยู่นะครับตลอดถึงประเด็นเรื่องของโลกร้อนต่างๆนะครับ climate change ซึ่งผมสรุปคร่าวๆเป็น2ส่วนนะครับว่าส่วนที่1วันนี้ทางคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะครับก็จะนำเอกสารทั้งสิ้นนะครับ4ฉบับแล้วก็ในอนาคตก็คงเข้าใจว่าจะมีการเชิญตัวแทนของพี่น้องเรานะครับไปให้ข้อมูลต่อคณะกรรมการนะครับโดยท่านพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ในฐานะประธานคณะกรรมการก็คงรับเรื่องไปพิจารณาแล้วดูว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสภาในส่วนของข้อเสนอจากงานวิจัยนี้ไม่เพียงแต่มีข้อเสนอว่ารัฐสังคมโดยรวมทุกระดับตั้งแต่ระดับชุมชนประเทศไปจนถึงระดับนานาชาติต้องให้ความสำคัญกับการเสริมศักยภาพผู้หญิงและเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองให้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสะท้อนความต้องการรวมถึงข้อเสนอแนะในทางออกปัญหาในทุกระดับในส่วนของผลกระทบที่มาจากนโยบายของภาครัฐชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองทั้ง4ชุมชนไม่เพียงแต่ได้รับผลกระทบในแง่ของพรบอุทยานพรบที่เกี่ยวเนื่องกับป่าไม้และที่ดินโดยตรงเท่านั้นนอกจากนี้นโยบายของภาครัฐยังมีส่วนโดยตรงที่ทำให้เกิดโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ซึ่งมีการร่วมมือกันระหว่างทุนเช่นกรณีที่เกิดนโยบายผันน้ำยวมโครงการที่จะทำเขื่อนในสารวินหรือแม้กระทั่งการอนุญาตให้มีการสัมปทานเหมืองแร่ให้มีการดำเนินงานของธุรกิจเหมืองแร่ในชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อดินน้ำอาหารทำให้ชุมชนเป็นผู้ได้รับผลกระทบและไม่ได้ผลประโยชน์จากการดำเนินธุรกิจเหล่านั้นเหล่านี้จึงมีข้อเสนอว่ารัฐบาลไทยจำเป็นจะต้องยกเลิกกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินป่าไม้และสัตว์ป่าโดยกลับมาทบทวนการยอมรับสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองสิทธิชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองให้เข้ามามีส่วนร่วมในการมีกฎหมายนโยบายที่สะท้อนการยอมรับชนเผ่าพื้นเมืองการมีอยู่ของชนเผ่าพื้นเมืองและการเป็นเจ้าของทรัพยากรซึ่งเหล่านี้เองจะทำให้ชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ได้อย่างยั่งยืนดังนั้นการแยกคนออกจากป่าจึงไม่ใช่แนวทางในการอนุรักษ์ที่ถูกต้องเราจำเป็นจะต้องกลับมาทบทวนมิติเหล่านี้และจะทำไม่ได้เลยหากเราไม่ยกเลิกกฎหมายและนโยบายที่ละเมิดสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองในเรื่องที่ดินป่าไม้และพื้นที่ในการทำมาหากินของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองในมิติที่เป็นเรื่องของโครงการพัฒนาขนาดใหญ่รัฐบาลไทยมีบทบาทอย่างที่กล่าวมาแล้วแต่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยคือการรับฟังเสียงของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองเราจะพบว่าทุกชุมชนที่เคยได้รับผลกระทบจากเขื่อนที่เคยได้รับผลกระทบจากเหมืองแร่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ควรจะมีการดำเนินธุรกิจเหล่านี้ไม่ควรจะมีโครงการพัฒนาเหล่านี้เพราะชุมชนแตกสลายดังนั้นจึงมีการพูดคำว่า no dam no mining company แต่เราจะพบว่าโครงการเหล่านี้ยังดำเนินอยู่และมีความพยายามจะผลักดันให้เกิดขึ้นดังนั้นข้อเสนอแนะจากงานวิจัยนี้จึงเป็นเสียงที่เข้มแข็งว่าชุมชนไม่มีส่วนร่วมและเราไม่ยอมรับโครงการพัฒนาเหล่านี้เพราะในความเป็นจริงมันส่งผลกระทบทั้งมิติวิถีชีวิตสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านี้กลับคืนมาได้หากโครงการธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดนี้ดำเนินไปในอนาคตเราจึงจำเป็นจะต้องหยุดยั้งโครงการเหล่านี้นับตั้งแต่วันนี้